บุคคล3 คนแรกนี้นะครับถูกสอบสวนก่อนคนแรกเป็นคนละครับออกจิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์อัลลอฮ์เรียกมาถามว่าท่านออกจิฮาดเพื่ออะไรเพื่อพระองค์บอกอัลลอฮ์บอกว่าท่านโกหกท่านออกจิฮาดเพื่อคนอื่นบอกว่าท่านเป็นคนกล้าหาญคนเก่งอัลลอฮ์ให้มลาอิกะฮ์คว่ำหน้าลากลงไปในไฟนรกเนี่ยของแบบมุสลิมนะครับคนที่2เป็นนักกอรีเป็นนักอ่านเป็นโต๊ะครูบรรยายอัลลอฮ์บอกว่าสอบสวนหน้าฉันให้ความรู้ฉันให้ท่านมีเสียงดีทำไงอย่าอัลลอฮ์ที่ฉันอ่านกุรอานก็เพราะอวดคนอื่นอย่าอัลลอฮ์ที่ฉันสอนชาวบ้านพ่ายคนอื่นบอกว่าฉันเป็นคนอาเลมอัลลอฮ์ให้มลาอิกะฮ์คว่ำหน้าลากลงไปไฟนรกคนที่3คนนี้ใจบุญใครมาขอให้หมดทำมาจ่ายหมดเสร็จแล้วอัลลอฮ์เรียกมาสอบเพราะว่าเราถามเป็นไงในสตางค์แล้วเนี่ยเป็นไงยาอัลลอฮ์จะจ่ายเพื่อพระองค์อัลลอฮ์บอกกระซับด้านท่านโกหกที่ท่านจ่ายบริจาคไปเพื่อให้คนอื่นบอกว่าท่านเป็นคนใจบุญอัลลอฮ์ให้ในการคว่ำหน้าล่าลงในไฟนรกคุยใหม่คน3 ประเภทนี้เนี่ยลำดับต้นของสังคมเลยนะคนรวยไม่มีคนรวยไม่ได้หรอกอย่างสินทอดเนี่ยใครจะจับเที่ยวหนึ่งหมดไปเป็นแสนนะครับต่อครั้งนะเอาเงินแสนละลายในแม่น้ำแต่เนี่ยเขาเรียกทำธุรกิจกับอัลลอฮ์เก็บไว้ที่นู่นแล้วก็ยังไม่มีร้านค้าไหนที่ทำแบบนี้ดีอันไม่อยู่เราคุยแล้วนินทาแกได้นะนินทาแกได้ฉะนั้นพี่น้องเวลานึกอะไรไม่ออกก็จกบังมาบอกมากินข้าวที่สินทอดถูกไหมสเต็กที่นี่แปลกพออยู่นอกปากไม่ละลายพออยู่ในปากละลายสเต็กสินทอดนะลองมาดูกันนะครับแต่วันนี้ฟรีถ้าใครอยากกินสเต็กก็ต่างหากเลยกันเลิกก่อนเลิกเดี๋ยวกินสเต็กดูละลายในปากถ้าสามีภรรยามาเนี่ยแบบนุ้งนิ้งมาเลยภรรยาเคี้ยวแล้วป้อนปากสามีคิดถูกอันโดนเน็ตนะได้เลยนะครับก็เนี่ยคนรวยอย่างนี้ต้องมีคนรวยในสังคมเราครับไว้ฉันจะตังค์ที่ไหนTNTV เขาจะตังค์ที่ไหนก็จากพวกเราบริจาคนี่แหละใช่ไหมในสังคมเราไม่มีโต๊ะครูได้ไหมไว้ฉันมีห้องอัดยังหรูหรากล้องมีตัวเป็นแสนเป็นล้านแต่ไม่มีโต๊ะครูบรรยายเลยไม่ได้แล้วก็ในสังคมเราไม่มีคนญิฮาดได้ไหมในอียิปต์ใครจะขึ้นมาต่อสู้ในซีเรียใครมาต่อสู้ในปาเลสไตน์ใครจะมาต่อสู้ต้องมีคนญิฮาดนี่คนระดับต้นของสังคมแต่เพราะเนียดไม่ดีอัลลอฮ์ลากลงนรกนะหมั่นไปละหมาดแต่งตัวยิ่งกับจุฬาอีกให้เขาโชว์หมดครับเพราะวันนั้นเนี่ยอุลามะเปรียบเทียบว่าเอาเสมือนหนึ่งว่าจะมีกล่าวเสียงกล่าวกับคนประเภทนี้ว่าเองเนี่ยจะเอาสวรรค์กับใครพวกมนุษย์ไปเอาสวรรค์กับมนุษย์ที่มาละหมาดเนี่ยเพราะเกรงใจอิหม่ามงั้นไปเอาสวรรค์กับอิหม่ามบอกมึงอย่ามาหากูเองแค่กูใช่ไหมก็ไปเอาสวรรค์กับอิหม่ามสิก็เราไปอวดเขาไงไปอวดใครก็ไปเอากับสวรรค์กับคนนั้นฉะนั้นเนียดแต่กับอวดจบเลยวัสลาสตางค์บริจาคไป1 ล้านไม่ได้ผมเห็นที่หนึ่งบริจาคแล้วเงื่อนไขสลักนามสกุลที่ประตูมัสยิดน่าจะบริจาคหลายล้านอิหม่ามไงอิหม่ามด้วยความอีหม่ามรักเหมือนกันรับตังค์เขาแล้วก็สลักนามสกุลที่ประตูบานนี้ต้องถอดออกเพราะมันเป็นความตะกักบดอวดแต่ไม่ได้หมายรวมว่าเราไปบริจาคที่มัสยิดใดองค์กรใดแล้วก็เขาเขียนชื่อเราไม่เกี่ยวนะไอ้เนี่ยพิมพ์เนี่ยใบเสร็จพี่น้องต้องเอามาจะไม่ประสงค์ออกนามหรือชื่อพี่น้องก็ไม่เป็นไรเพราะน้องไม่ได้อวดแต่สตางค์กับไอ้บินเนี่ยมันตังค์มันต้องตรงกันอันนี้เขาไม่เป็นหลักฐานแต่พี่น้องไม่มีความอวดอันนี้ไม่มีปัญหาแต่ประการใดเห็นไหมมีบุคคลใน7 ประเภทที่อยู่ใต้ร่มเงาของอัลเลาะห์7 ประเภทนี้เท่านั้นนะ1 ใน 7คืออะไรใครรู้ไหมคนที่รำลึกถึงอัลเลาะห์ว่าได้คนเดียวเลย
คอเรียนคนเดียวแล้วก็ร้องไห้ไว้บริสุทธิ์ใจคือบางทีเราเห็นคนเราจะร้องไห้ในที่สาธารณชนแล้วเรานึกถึงเราบางทีมันก็พูดได้นะว่าเขาก็แล้วแต่เนี่ยไงแต่คนใน7ประเภท1 ใน 7นั่งคนเดียวที่บ้านหรือที่มัสยิดไม่มีใครเห็นเลยแล้วเรานึกถึงอัลเลาะห์ซิกรุลลอฮ์แล้วในสภาพที่อยู่คนเดียวคอเรียนแล้วทำไมครับน้ำตาเขาก็ล้นมาบริสุทธิ์ใจอุลามะบอกว่าการละหมาดตะฮัจญุดเนี่ยเป็นการซักฟอกจิตใจหลายเรื่องหนึ่งในหลายเรื่องคือไม่ให้เรามีตะกรุดโอ้ถูกป่ะขึ้นมากลางดึกมีใครบ้างจะละหมาดตะฮัจญุดเปิดไฟสว่างทั้งบ้านเลยเข้าประตูข้างบ้านฉันละหมาดแล้วนะเนี่ยดูละหมาดแล้วมีไหมไม่มีเนี่ยอยู่กับบ้านขอดุอามีบอกเนี่ยเป็นการขัดเกลาดวงวิญญาณครับให้มีความบริสุทธิ์ใจงั้นเรื่องเนียดอยู่ข้างในมันไม่ออกมาข้างนอกเนียดนี่แหละเป็นตัววัดว่าอามันของเราจะถึงกับอัลเลาะห์หรือไม่ถึงอยู่ตรงนี้และมีเปรียบเทียบเรื่องของความอิคลาสเรื่องของความบริสุทธิ์ใจก็คือมดสีดำมดดำไต่บนภูเขาสีดำในเวลากลางคืนเห็นไหมง่ายมากนิดเดียวนะนิดเดียวนะโอ้นี่ทำไมได้หมอนี่น้ำแหวนฉันไม่หายเลยนะเนี่ยโอ้หมอภูมิใจหมดเลยครับหมอต้องว่าไงอัลฮัมดุลิลลาห์ฉันมีหน้าที่อัลเลาะห์ทำให้หายเคลียร์ไหมเนี่ยโอ้ยฟังอาจารย์นี่ฉันถึงเข้าใจสุดนะผมมีหน้าที่บอกอัลเลาะห์ฮิดายะห์ผ่านนะไม่ใช่อาจารย์ก็ว่างั้นแหละไปเลยทีนี้ไปเลยทีนี้ใหญ่เลยทีนี้เรื่องของเรียนระวังครับระวังใครโทรมาอัลฮัมดุลิลลาห์แล้วก็พูดเรื่องอื่นเหมือนกับเราเนี่ยไม่สบายก็ถามเป็นไงนี่เราก็บอกอาทิตย์ที่แล้วก็เข้าโรงพยาบาลอาทิตย์นี้ก็เข้าอาทิตย์หน้าก็เข้าอีกมึงไอ้อย่างนี้ผลลัพธ์ไม่ได้นะได้บาปเลยทำยังไงเวลาเขาถามไม่สบายเลยแหละอัลฮัมดุลิลลาห์อายเยอะหน่อยแต่ก่อนอื่นต้องไงอัลฮัมดุลิลลาห์ก่อนจำได้นะครับมีมุสฮาบิยัตคนหนึ่งมาหานบีดิฉันเนี่ยเป็นลมบ้าหมูแล้วก็พอไปลมบ้าหมูดิ้นอยู่ผ้ามันจะเปิดขอดุอาต่ออัลเลาะห์ให้ฉันหายจากโรคนี้ได้ไหมนบีบอกไปคุยก่อนตอนที่เธอเป็นลมบ้าหมูเนี่ยอัลเลาะห์กัฟฟาเราลบบาปให้นะสวรรค์ได้เอางี้งั้นนบีขอดุอาต่อเราว่าลมบ้าหมูให้เป็นเหมือนเดิมเลยแหละแต่เวลาฉันเป็นแล้วอย่าให้ผ้าเปิดอย่าให้อัลเลาะห์เปิดดูที่มานะนบีก็ขอดุอาให้เป็นลมบ้าหมูแต่ไม่ผ้าไม่เปิดแต่บ้านเราอย่านบีลมบ้าหมูค่อยหายขอให้ผ้าเปิดได้ไหมอยากโชว์เห็นไหมอีหม่านของคนในอดีตโรคอยู่ได้เพราะอัลลอฮ์กัฟฟาเราะห์เนี่ยนอนอยู่รับแผงนอนอยู่วิภารามเนี่ยอัลลอฮ์กัฟฟาเราะห์ให้กัฟฟาเราะห์งั้นเวลาเยี่ยมคนป่วยขอดุอานะชาฟาก็ร้อนนะให้คนป่วยก่อนกลับบ้านคนป่วยบอกกับเขานิบังขอดุอาให้ฉันด้วยเพราะดุอาถูกตอบรับดาวะตุลมารีดดุอาของคนป่วยมุสตายาไม่มีฮิญาบกั้นขอให้ฉันด้วยนะเวลาไปส่งคนไปทำฮัจญ์ขอดุอาให้ฉันด้วยเพราะคนเดินทางอัลลอฮ์รับไม่ใช่ไปส่งคนฮัจญ์ฝากสลามนบีด้วยนะฝากเยอะๆด้วยมีผลอะไรเลยฝากไปช่วยขอดุอาสิครับอะไรนะภาพปูละหมาดโต๊ะไม่ได้ไม่มีปัญหาแต่บอกว่าไปช่วยขอหน้ากาบะให้ฉันไหมทวงก่อนไอ้นี่เนี่ยสำคัญกว่าภาพปูละหมาดอีกขอให้อัลลอฮ์ไปช่วยในฉันขอให้ฉันเพิ่มพูนดีมาขออันนี้ฝากครับพี่ขอตรงไหนสถานที่มุสตายาบนโลกดุนยาสถานที่มุสตายาอยู่ที่ไหนครับมักกะที่เดียวนะครับมะดีนะห์ไม่มีเลยนะมุสตายานะที่มักกะที่เดียวนะครับซอฟามัรวะอาราฟะมุสดาลิฟะมีนาที่อื่นไม่มีมะดีนะห์ไม่มีสถานที่มุสตายาคือขอและมุสตายาคืออัลลอฮ์รับดุอางั้นเวลาขึ้นภูเขาซอฟาเนี่ยขอยกมือด้วยหันไปทางทิศนั้นขอเยอะแยะขอให้เยอะข
อยาแล้วขอภาษาไทยนี่แหละอยาแล้วขอฉันเป็นอีหมานขอให้ผัวฉันละหมาดเล่นแต่ลูกกลมหัวจุกขอไปแล้วอะไรรู้ไหมครับแซกบอกเอาเร็วบอกแซกไปก่อนเลยแซกอยากไปไหนเชิญแซกเลยเราขอของเราทำได้อยู่แล้วพอไปถึงซอฟาก็ขอมามากก็ขอเยอะๆขอนานๆเวลาขว้างเสาหินนบีก็จะเยื้องมาที่เหนือก็ขอดูว่ามุสตายาเนี่ยพอเรียนรู้ไปอ๋อเข้าใจนะ